สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะคลิปนี้แอดรวบรวมซีรีส์มาใหม่น่าดูมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันส่วนจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นก่อนจะไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะถ้าพร้อมแล้วจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นไปรับชมกันค่ะมาเริ่มกันที่ซีรีส์ที่ออนแอร์ล่าสุดในตอนนี้กันก่อนเลยนะคะซึ่งนั่นก็คือเรื่องคู่สันสวรรค์สร้างที่ได้คู่พระนางอย่างหรุนเจียหรุนมาประกบคู่กับหวังเฮอรุ่นเมื่อเผ่าพูดสงครามที่แข็งแกร่งตั้งแต่กำเนิดอีกทั้งเลือดยังสามารถรักษาแผลได้และเพราะไม่เคารพกฎสวรรค์จึงถูกทันเทพสาปพันปีทำให้ได้รับความทุกข์ทรมานในการใช้ชีวิตแต่ต่อมาบันไดสวรรค์ถูกทำลายพวกเขาจึงหาทางหลุดพ้นด้วยการสร้างบันไดสวรรค์ขึ้นมาใหม่แต่กลับใช้สิ่งมีชีวิตมากมายเพื่อหล่อเลี้ยงซึ่งขัดต่อกฎสวรรค์เป็นเหตุให้ราชครูแห่งเผ่าจิ้งจอกและสำนักเซียนของเผ่ามนุษย์ร่วมมือกันกำจัดเผ่าผู้สงครามจนหมดสิ้นแต่ทว่าพระเอกสายเลือดผสมเผ่าผู้สงครามและมนุษย์กลับรอดชีวิตมาได้แต่ไม่สามารถหลุดพ้นทันเทพเพียงต้องเกิดใหม่เป็นมนุษย์ที่ต้องผ่านด่าน5ประการคือการต้องเปลี่ยนหนังเนื้อกระดูกเลือดและหัวใจที่แต่ละด่านต้องผ่านความเป็นตายและยังต้องหาผู้ที่จะเชื่อมพันธสัญญาเลือดเพื่อรอดจากการผ่านด่านเปลี่ยนชีวิตอีกด้วยเขาเริ่มจากใช้ตัวตนของลู่หวยคุณนางหนุ่มที่ต้องโทษประหารเพื่อผ่านด่านแรกและได้แต่งงานทำพันธสัญญาเลือดกับนางเอกผู้บำเพ็ญจาก1 ใน 12สำนักเซียนที่จิตใจดีมีคุณธรรมอีกทั้งยังมีพลังแข็งแกร่งในร่างแต่กำเนิดที่เพราะมีชะตาสามีตายจึงหาคนมาแต่งงานขจัดพลังอัปมงคลให้ทำร้ายคนรักภายหน้าจึงเลือกนักโทษประหารมาแต่งงานเพื่อจะได้ไม่ทำร้ายคนบริสุทธิ์ซึ่งดูเหมือนต่างฝ่ายต่างได้ผลประโยชน์ทำให้พระเอกผ่านด่านแรกสำเร็จแต่เพราะเธอพบความอายุติธรรมที่เกิดขึ้นกับลู่หวยจึงตามเช็คบินกับคนในราชสำนักทำผิดกฎที่ห้ามผู้บำเพ็ญแทรกแซงการปกครองในโลกมนุษย์จึงทำให้บรรดาสำนักเซียนส่งตัวแทนมาเพื่อตามเธอกลับไปรับโทษพระเอกจึงต้องเปิดเผยตัวตนเพื่อช่วยเหลือเธอซึ่งการพบกันครั้งนี้ไม่ได้ค่อยๆนำพาพวกเขาไปพบกับโชคชะตาและความรักที่สวรรค์ลิขิตให้ทั้งคู่ต้องร่วมเผชิญไปด้วยกันส่วนจะสนุกและน่าติดตามขนาดไหนก็ตามไปดูกันค่ะเรื่องนี้มีภาคไทยนะสามารถรับชมได้ทางiQIYIเรื่องต่อมาค่ะคำหลวงซ้อนรักที่ได้คู่พระนางอย่างจงฮั่นเหลียงมาประกบคู่กับจูจูซีรีส์มาแรงที่ถึงแม้การโปรโมทจะดูเงียบๆแต่กับกวาดเรตติ้งถล่มทลายและได้รับความสนใจจากคนดูไม่น้อยเป็นซีรีส์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวในวัยทำงานของสามีภรรยาคู่หนึ่งที่ดูสมบูรณ์แบบจนทุกคนต่างอิจฉาเพราะสามีรักครอบครัวและทุ่มเทให้กับการทำงานจนมีหน้าที่การงานที่ดีผู้คนต่างรู้จักในแวดวงของธุรกิจทัวร์รวมถึงธุรกิจพาร์ทเนอร์อย่างโรงแรมดังๆมากมายโดยมีภรรยาสุดสวยอย่างนางเอกซึ่งเธอจบจากคณะการจัดการโรงแรมแต่ยอมทิ้งความฝันหลังเรียนจบเพื่อแต่งงานกับเขาเป็นหลังบ้านที่ดีคอยซัพพอร์ตเรื่องงานให้กับสามีได้ทำงานอย่างเต็มที่โดยไม่ต้องกังวลอะไรซึ่งก็เหมือนทุกอย่างจะไปได้ดีแต่แล้วในวันฉลองครบรอบแต่งงาน10 ปีเธอกลับพบว่าสามีแอบนอกใจทำให้ทุกอย่างในชีวิตพังทลายชีวิตในวัย30บวกที่คิดว่ามั่นคงกลับถูกลดทอนคุณค่าและถูกมองว่าเกาะสามีกินเธอจึงตัดสินใจหย่าและบอกกับตัวเองว่าต่อจากนี้จะทำตามความฝันและทำทุกอย่างเพื่อตัวเองแต่มันกลับไม่ง่ายเพราะด้วยวัยและไม่มีประสบการณ์จึงเริ่มต้นใหม่จากการเป็นพนักงานทำความสะอาดของโรงแรมชื่อดังในเซี่ยงไฮ้ที่ต้องรับแรงกระแทกจากทุกด้านทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวจนท้อและเกือบถอดใจแต่คำพูดของเขาผู้จัดการโรงแรมหนุ่มหล่อมากความสามารถที่ฉลาดมีไหวพริบที่ไม่ว่าสถานการณ์จะหนักหน่วงขนาดไหนเขาก็ปิดดีลได้เสมอและยังมีประสบการณ์ด้านการโรงแรมมากกว่า10 ปีที่มันได้จุดประกายแรงบันดาลใจให้กับเธออีกครั้งเธอจึงค่อยๆเรียนรู้จากเขาใช้ความพยายามและความสามารถที่มีค่อยๆพาตัวเองก้าวขึ้นไปทีละก้าวโดยมีเขาคอยสนับสนุนแนะนำอยู่ไม่ห่างตามไปลุ้นกันนะคะว่าเส้นทางที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนี้พวกเขาจะจับมือกันก้าวผ่านไปได้อย่างไรเรื่องนี้ให้ข้อคิดดีมากเลยค่ะรักที่ดีต้องเริ่มจากการรักตัวเองและเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนและไม่มีอะไรสายเกินไปขอเพียงมุ่งมั่นและตั้งใจก็สามารถเริ่มใหม่ได้ทุกวันสามารถรับชมได้ทางiQIYIเรื่องนี้มีภาคไทยเรื่องต่อมา800 เมตรคดีปิดตายมรณะซีรีส์แนวสืบสวนอาชญากรรมที่ได้คู่พระนางอย่างสุยข่ายมาประกบคู่กับเติ้งเอินซีเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในเหมืองถ่านหินของรัฐแห่งหนึ่งซึ่งมีการพบศพหญิงสาวสภาพศพไม่เกรียมจากกากถ่านหินลุกไหม้และตายอย่างมีเงื่อนงำทำให้พ่อพระเอกตำรวจมากความสามารถและตรงฉินที่ความถูกต้องและยุติธรรมต้องมาก่อนลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบแต่กลับพบว่าศพมีลักษณะคล้ายกับศพของคู่มั่นเขาที่เสียชีวิตไปเมื่อ25 ปีก่อนจึงคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือของคนคนเดียวกันแต่ศพที่เพิ่งพบนี้บนตัวกับพบเศษขวดของสารเสพติดชนิดหนึ่งจึงได้ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบจนพบเบาะแสว่ามีการลักลอบนำเข้ามาขายให้กับคนในอำเภอจากนั้นจึงได้ปูพรมเข้าตรวจสอบสถานที่ต้องสงสัยต่างๆอย่างเข้มงวดโดยที่ไม่รู้เลยว่าลูกชายเพียงคนเดียวของเขาอย่างพระเอกที่เพราะต้องหาเงินมาฟอกไตและรอเปลี่ยนไตให้กับนางเอกที่เป็นแฟนสาวซึ่งทั้งคู่เปิดร้านสเก็ตบังหน้าแต่เบื้องหลังเขากลับรับยาจากพ่อค้ามาจำหน่ายให้กับคนในอำเภอนางเอกทำหน้าที่ส่งของเพื่อช่วยเขาหาเงินมารักษาตัวเองโดยที่ทั้งคู่ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ทำมาได้ค่อยๆนำพาพวกเขาไปพบกับสถานการณ์ที่เลวร้ายกว่าที่พวกเขาคิดเมื่อต้องเผชิญหน้ากับพ่อผู้ที่ยึดมั่นในความถูกต้องและหน้าที่เหนือสิ่งใดในสถานการณ์
ที่ยากลำบากบีบหัวใจ ระหว่างหน้าที่และครอบครัวทางไหนที่พ่อของเขาจะเลือกบทสรุปของการฆาตกรรมครั้งนี้เกิดจากอะไรกันแน่และใครกันคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังตัวจริงก็ต้องตามไปลุ้นกันค่ะใครที่ชื่นชอบซีรีส์แนวสืบสวนอาชญากรรมต้องห้ามพลาดสามารถรับชมได้ทาง VTVเรื่องต่อมาชูเฉียวจอมใจจารชนภาค 2ที่ภาคนี้ได้หลี่อินรุ่ยมาประกบคู่กับห่วงหยางเตี้ยนเถียนซีรีส์ภาคต่อจากภาคแรกที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวของสถานการณ์ไฟสงครามความขัดแย้งทางการเมืองและการแย่งชิงอำนาจระหว่างแคว้นที่ทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อกษัตริย์แห่งต้ายงทรงระแวงว่าเยียนซวินติงเป่ยซื่อจื่อจากเยียนเป่ยที่เป็นเมืองบรรณาการของต้ายงซึ่งพวกเขาต่อสู้ปกป้องแผ่นดินอย่างสุดกำลังแต่กลับถูกสั่งกวาดล้างทางตระกูลโดยให้พระเอกแม่ทัพผู้เก่งกาจแห่งต้ายงทำหน้าที่จัดการกับผู้เห็นต่างจนเยียนซวินคิดว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของเขาทำให้ทั้งคู่จากสหายรักกลับกลายเป็นศัตรูและแยกแคว้นเป็นอิสระเขาได้สั่งสมกองกำลังรวมถึงวางแผนหลอกใช้นางเอกที่กำพร้าและเป็นทาสตั้งแต่เยาว์วัยซึ่งเกลียดระบบทาสแห่งต้ายงแต่เธอกับแข็งแกร่งไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาและเคยลั่นวาจาว่าจะเลิกทาสยุติสงครามไม่แบ่งสูงต่ำให้ราษฎรเป็นสุขซึ่งก่อนหน้านี้พระเอกที่เห็นความสามารถของเธอได้แต่งตั้งให้เป็นจารชนฝึกฝนการต่อสู้ให้จนมันได้กลายเป็นความรักต่อมาเยียนเสียนกับใช้เธอเป็นเหยื่อล่อให้พระเอกมาติดกับจนถูกสังหารและตกลงไปในทะเลสาบน้ำแข็งนางเอกที่รู้ว่าถูกหลอกจึงกระโดดลงไปช่วยแต่กลับหมดสติไปเมื่อฟื้นขึ้นมากับจำอะไรไม่ได้เสียนจึงพาเธอมาอยู่ข้างกายและสร้างเรื่องราวใหม่ขึ้นมาหลอกเธอทำให้พระเอกที่รอดมาได้ทำได้เพียงปรากฏตัวในเงามืดเพื่อปกป้องคนที่เขารักรอวันที่ความจำเธอกลับคืนมาตามไปลุ้นกันนะคะว่าเรื่องราวต่อจากนี้จะสนุกและเข้มข้นขนาดไหนและบทสรุปความรักความแค้นครั้งนี้จะจบลงอย่างไรใครชื่นชอบเคมีคู่นี้ก็สามารถรับชมได้ทาง True ID เรื่องต่อมาบันทึกเดือดจันทร์ที่ได้นักแสดงนำอย่างจุยจิ้งอีเทียนเจียรุ่ยเฉินตู้หลิงและเจิงซุนซีซีรีส์แนวแฟนตาซีที่ภาพสวยฉากต่อสู้ดีงามรวมถึงคอสตูมนักแสดงก็ปังมากเมื่อเหล่าปีศาจต่างต้องการปลดผนึกเทพมังกรเพื่อปลดปล่อยจิวอินผู้นำปีศาจให้กลับมาอีกครั้งซึ่งมีเพียงหาวิธีกำจัดเทพมังกรจึงจะสามารถปลดผนึกได้ทำให้ปีศาจจิ้งจอก2พี่น้องอย่างอูวังเหยียนและลู่อูอี้จากจันไร้ลักษณ์2ใน7ปีศาจจิ้งจอก9หางที่ถูกสาปให้ปฏิบัติภารกิจโดยไม่มีชีวิตเป็นของตัวเองและห้ามมีความรักกับคนในภารกิจเด็ดขาดแต่ลึกๆพวกเขากับปรารถนาอยากมีชีวิตแบบคนธรรมดาทั่วไปและในภารกิจครั้งนี้ลู่อูอี้กับเกิดความรู้สึกดีๆกับเทพมังกรขึ้นจึงซ่อนความลับนี้ไว้และเพราะมีเพียงผู้ที่มีพลังของเทพมังกรเท่านั้นถึงจะสามารถกำจัดเขาได้ซึ่งคนนั้นก็คืออูซือกวงนักเวทผู้มีตัวตนลึกลับกับมีความรู้สึกดีๆให้กับพี่สาวเธอซึ่งเขาสามารถดูดซับพลังมังกรได้และเป้าหมายของเขาคือการกำจัดเทพมังกรเช่นกันให้พี่น้องจิ้งจอกวางแผนเข้าใกล้เขาเพื่อบรรลุเป้าหมายแต่เรื่องราวมันกลับไม่ง่ายเพราะเทพมังกรเองก็ทำทุกวิถีทางเพื่อรวบรวมพลังที่หายไปกลับคืนมาเพื่อต่อกรกับเหล่าปีศาจที่คิดจะกำจัดเขาเช่นกันที่แต่ละคนต่างซ่อนความเก่งกาจและเคี้ยวเล็บที่แหลมคมเอาไว้ใส่หน้ากากเข้าหากันเพื่อได้มาในสิ่งที่ตัวเองต้องการซึ่งต่อมามันได้นำพาพวกเขาไปพบกับเรื่องราวความจริงที่ซ่อนไว้ในอดีตเรื่องราวจะสนุกและน่าติดตามขนาดไหนก็ตามไปลุ้นกันสามารถรับชมภาคไทยได้ทางยกคู่เรื่องต่อมาประทีปรักเหนือสองภพที่ได้คู่พระนางอย่างเฉินเฟยวีมาประกบคู่กับตีลี่เรอบาเล่าเรื่องราวของราชินีปีศาจแห่งหมื่นวิญญาณปีศาจสาวผู้มีชีวิตมายาวนานกว่า400ปีรับหน้าที่รักษาสมดุลให้กับโลกวิญญาณและมนุษย์ซึ่งมีพลังที่แก่กล้าหาใครทัดเทียมแต่เธอกับดูโดดเดี่ยวรวมถึงสูญเสียประสาทสัมผัสไปมีเพียงต้องตามหาเจ้าของกระบี่มายาให้เจอและผูกคำสาปกับเขาให้ได้จึงจะทำให้สิ่งที่เสียไปของเธอกลับคืนมาจึงท่องเที่ยวมายังแดนมนุษย์บ่อยครั้งแต่ผ่านมาหลายร้อยปีกับไม่มีวี่แววของสิ่งที่เธอตามหากระทั่งได้เจอกับเขาตวนซีแม่ทัพหนุ่มหล่อผู้มีอดีตลึกลับแต่เขากลับมีกระบี่ที่เธอตามหามาตลอดจึงหาทางเข้าใกล้เขาเพื่อสืบให้รู้ว่าเขาใช่เจ้าของกระบี่ที่เธอตามหาหรือไม่กระทั่งได้ผูกคำสาปกับเขาจนมันได้กลายเป็นชะตารักที่ผูกพันทั้งคู่เอาไว้ซึ่งต่อมามันได้กลายเป็นความรักที่เต็มไปด้วยอุปสรรคความแตกต่างระหว่างมนุษย์และปีศาจรวมถึงเรื่องราวในอดีตที่ซ่อนอยู่ตามไปลุ้นกันนะคะว่าเรื่องราวความรักครั้งนี้พวกเขาจะผ่านมันไปได้อย่างไรเรื่องนี้มีภาคไทยสามารถรับชมได้ทาง VTV ปิดท้ายกันที่ซีรีส์มาแรงทางฝั่งเกาหลีกันนะคะซึ่งนั่นก็คือเรื่องรักนี้มงลงที่ได้คู่พระนางเคมีดีอย่างเบียนดูซอกมาประกบคู่กับไอยูเป็นซีรีส์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของประธานสาวสวยมากความสามารถจากแคชโชกุที่แม้ว่าความสามารถของเธอจะโดดเด่นขนาดไหนแต่ยังถูกมองว่าเป็นสามัญชนและลูกนอกสมรสที่ผู้เป็นพ่อไม่ยอมรับอยู่ดีและมักจะถูกรังแกจากชนชั้นสูงตั้งแต่สมัยเรียนซึ่งเธอก็ไม่เคยยอมแพ้และเก่งแทบทุกด้านโดยใช้ความสามารถที่มีเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตัวเองต้องการแต่เพราะข้อจำกัดคำว่าสามัญชนทำให้เธอไม่อาจก้าวเข้าสู่ชนชั้นสูงสุดของสังคมได้อย่างแท้จริงดังนั้นเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เธอต้องการจึงวางแผนเข้าหาเขา
เขาองค์ชายอีอันผู้ทรงอิทธิพลองค์ชายลำดับ2ของราชวงศ์ผู้เป็นที่รักของประชาชนแต่แท้จริงแล้วเขากลับเป็นเพียงตัวแทนของฮ่องเต้ที่ยังทรงพระเยาว์ถูกจำกัดอำนาจโดยพระพันปีที่กลัวเขาแย่งบัลลังก์ไปจากบุตรชายของตนพระเอกโตมาภายใต้กรอบอันเข้มงวดของราชสำนักตั้งแต่เด็กเพราะมีความสามารถมากกว่าพี่ชายซึ่งเป็นฮ่องเต้องค์กรทำให้ผู้เป็นพ่อสั่งห้ามไม่ให้เขาทำตัวเด่นจนกลายเป็นคนที่นิ่งเงียบและไม่เคยได้ทำอะไรตามใจสักครั้งนางเอกจึงเสนอสัญญาในการแต่งงาน3 ปีและทุกแรงกดดันที่เขาเจอนี้เธอจะรับมันไว้เองแต่ใครจะยอมเพราะเธอหารู้ไหมว่าเธอคือรุ่นน้องตัวแสบที่เขาแอบชอบและทึ่งในความสามารถของเธอตั้งแต่สมัยเรียนแล้วซึ่งการแต่งงานปลอมๆนี้มันได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของรักแท้สุดฟินที่องค์ชายขอทำตามหัวใจสักครั้งก็คลั่งรักขั้นสุดไปเลยสิเพคะความสายตาที่รุ่นพี่เขามองรุ่นน้องตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยใครที่ยังไม่ดูเรื่องนี้ต้องห้ามพลาดนะเพราะว่าฟินมากค่ะทุกคนสามารถรับชมได้ทาง Disney Plus เรื่องนี้มีภาคไทยและนี่ก็คือซีรีส์มาใหม่น่าดูที่แอดรวบรวมมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันมีใครดูเรื่องไหนแล้วชอบอย่าลืมมาเม้นต์มาแชร์บอกกันบ้างนะคะหรือมีเรื่องไหนนอกเหนือจากนี้อยากแนะนำก็มาเม้นที่ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย